ให้พระพุทธศาสนาได้พัฒนาปัจจุบันโดยของแท้ประชาชนในสมัยใหม่Left hand. Oh, that's not. ร้านนี้เติมของกิน后面就他那里有试验，我就吃在上面。ดูชิกัญญาที่มาจากกรุงเทพนะครับที่มาจากกรุงเทพนะครับให้มาพบลูกสาวซอย3ขอความกรุณาให้ท่านแล้วก็มีการศึกษาครับประการสุดท้ายนะครับขอความร่วมมือทุกRegálame este. ก็อยากได้นะ
ค่ะเดี๋ยวคุณเป็นอาหารมัน Big market. Here, big market is a long road. Yeah. Kilometer. Oh, yeah, yeah. แต่ที่บ้านท่านให้แก่แล้วก็สอนให้แก่แล้วก็สอนเอาดิละEn el grupo. Bang บางคนกินขนมปังบางคนย่างกินข้าวสาลี Skin. Is this cow or buffalo? Così.